วัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะครูโบอ่ะเคยโดนหมากัด2 ครั้งครั้งแรกตอนเป็นเด็กถูกหมากัดที่บ้านตากับยายพอปิดเทอมอ่ะแม่ก็จะส่งไปอยู่บ้านตากับยายที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วครูโบอ่ะก็ไปเที่ยวบ้านลูกพี่ลูกน้องก็อยู่แถวๆนั้นนั่นแหละค่ะแล้วครูโบโดนหมาที่บ้านลูกพี่ลูกน้องอ่ะกัดตกใจมากมันนอนอยู่บนโต๊ะแล้วมันเห็นครูโบมันก็กระโดดลงมาแล้วก็กัดครูโบตกใจมากแล้วก็เจ็บมากด้วยไม่ได้ไปหาหมอนะไม่มีใครพาครูโบไปหาหมอเพราะเขาคิดว่าหมากัดอ่ะมันเป็นแผลแค่นิดเดียวไม่ต้องไปหาหมอหรอกเดี๋ยวมันก็หายน้องสาวของครูโบก็เหมือนกันน้องสาวของครูโบก็เคยถูกหมากัดที่บ้านตากับยายเหมือนกันไม่มีใครพาน้องสาวไปหาหมอน้องสาวครูโบอ่ะโดนหมากัดที่น่องครูโบจำได้เป็นรู2 รูเป็นรูใหญ่รูหนึ่งแล้วก็รูเล็กรูหนึ่งญาติของครูโบอ่ะเขาก็อยากจะช่วยน้องสาวเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหาหมอหรอกเดี๋ยวก็หายแล้วเขาก็ถอดรองเท้ารองเท้าแตะของเขาอ่ะเขาก็ถอดรองเท้าออกมาแล้วก็เอารองเท้าอ่ะเอาด้านที่มันเหยียบดินน่ะเอารองเท้าด้านนั้นน่ะเอามาตบตบที่แผลของน้องสาวครูโบอ่ะแผลที่โดนหมากัดอ่ะอ้อครูโบจำได้เลยอ่ะแผลน้องสาวครูโบอ่ะดินเต็มเลยดินจากรองเท้าของเขาอ่ะดินอยู่ตรงแผลของน้องสาวของครูโบอ่ะเต็มไปหมดเลยญาติครูโบก็บอกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วไปได้แล้วหรอไม่ต้องไปหาหมอหรอแล้วก็ถอดรองเท้าออกมาแล้วก็เอารองเท้าอะตบแผลแล้วมันจะหายจริงๆหรอมันเป็นความเชื่อที่ผิดของคนสมัยก่อนนะครูโบก็ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังมีคนที่เชื่อแบบนี้อยู่หรือเปล่าเอารองเท้าอะไปตบแผลที่ถูกหมากัดแล้วมันจะหายแปลกเนอะตอนครูโบโดนหมากัดอะมันไม่มีใครเอารองเท้ามาตบนะแค่เขาไม่ได้พาไปหาหมอแต่น้องสาวครูโบอะโดนเอารองเท้าแตะตบเมื่อเร็วๆนี้ครูโบก็โดนหมากัดนะครูโบขี่จักรยานไปซื้อของแล้วหมามันวิ่งไล่แล้วครูโบโดนหมากัดมันกัดไม่ลึกมันเป็นแผลนิดเดียวเพราะว่ามันวิ่งไปด้วยแล้วมันก็กัดไปด้วยมันก็เลยกัดไม่ถนัดเป็นแผลนิดเดียวแต่ครูโบก็ไม่ได้ถอดรองเท้าออกมาแล้วก็เอามาตบแผลนะก็ไปหาหมอแล้วหมาเนี่ยมันก็ตลกนะเวลาครูโบเห็นมันนั่งอยู่ตัวเดียวนะแล้วก็ขี่จักรยานไปซื้อของนะมันก็มองครูโบเฉยๆมันก็ไม่เห็นทำอะไรเลยแต่วันนั้นน่ะมันมีเพื่อนแบบ2-3 ตัวครูโบก็เลยสงสัยก็คิดว่ามันอาจจะแบบอยากอวดเพื่อนว่ามันเก่งนะมันกัดมนุษย์ได้นะแล้ววันนั้นน่ะมันก็เลยวิ่งไล่กัดครูโบแล้วมันก็กัดครูโบตอนแรกก็ขี้เกียจไปหาหมอเพราะว่าแผลมันนิดเดียวแต่ก็ไปดีกว่าเพราะว่าไม่ได้เสียเงินใช้ประกันอุบัติเหตุเสียแค่เวลาไปฉีดยาป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าเพื่อนครูโบไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อนครูโบตื่นเช้าแล้วก็ออกมาวิ่งจ็อกกิ้งก็โดนหมากัดหมาตั้ง4-5 ตัวรุมกัดก็ไปหาหมอเหมือนกันเมืองไทยหมาเยอะใช่ไหมหมาข้างทางเยอะ
เพื่อนครูโบก็ไม่ได้ถอดรองเท้าแตะออกมาแล้วก็เอารองเท้าแตะตบแผลนะเขาก็ไปหาหมอถึงครูโบจะโดนหมากัดมาแล้ว2 หนมันก็ไม่ได้ทำให้ครูโบกลัวหมาหรือว่าเกลียดหมานะครูโบก็ยังเป็นคนที่ชอบหมาเป็นคนที่รักหมาเหมือนเดิมแค่ต้องระวังเท่านั้นเองเวลาเจอหมาข้างทางก็ต้องระวังวันนี้บายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายบายค่ะ